สวัสดีครับวันนี้ตลอดทั้งวันหลายพื้นที่ยังคงต้องเจอกับอากาศร้อนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าอดใจรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าอีกไม่กี่วันจะมีสายฝนเข้ามาดับร้อนได้บ้างแต่ว่าฝนที่ตกบางจุดบางพื้นที่อาจจะแรงหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นฝนที่เกิดจากการปะทะกันระหว่างอากาศเย็นกับอากาศร้อนที่คาดการณ์ว่าจะเกิดแบบนี้ในช่วงตั้งแต่ต้นสัปดาห์เป็นต้นไปไล่ตั้งแต่พื้นที่ภาคอีสานไปภาคเหนือไปในบริเวณพื้นที่ภาคกลางดังนั้นแต่ละจุดแต่ละพื้นที่เมื่อเจอกับสภาพอากาศแบบนี้ฝนมีโอกาสตกมากน้อยแค่ไหนจุดไหนเป็นจุดที่ต้องระวังเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับเป็นการคาดการณ์ของกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างที่บอกเลยครับว่าในช่วงตั้งแต่วันที่19นะครับต่อเนื่องไปเลยนะครับจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยเฉพาะตั้งแต่วันที่20เป็นต้นไปนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือต่อเนื่องไปจนถึงวันที่22ครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง120-30ของพื้นที่ที่สำคัญครับมีการเตือนเรื่องของระวังลูกเห็บแล้วก็ลมแรงด้วยภาคอีสานเช่นเดียวกันนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่20ไปจนถึงวันที่22ครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนอง140-60ของพื้นที่เลยทีเดียวนะครับมีโอกาสการเกิดลูกเห็บตกในบางพื้นที่โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของภาคนะครับภาคกลางครับ21-22ครับต้องระวังนะครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่30-40ของพื้นที่มีลมกระโชกแรงมีเตือนเรื่องของลูกเห็บด้วยภาคตะวันออกครับ20-22ครับโอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ประมาณ60-40ของพื้นที่นะครับก็ยังเตือนเรื่องของลูกเห็บด้วยเช่นเดียวกันนะครับมาดูภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้างนะครับ21-22นี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง20-30ของพื้นที่นะครับทะเลคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตรส่วนฝั่งอันดามันครับช่วง21-22โอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนองก็อยู่ที่ประมาณ20-30ของพื้นที่ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรนะครับกรุงเทพมหานครครับช่วงวันที่21-22เป็นช่วงที่ต้องระวังเรื่องของความแปรปรวนสภาพอากาศซึ่งโอกาสการเกิดฝนฟ้าคะนองอยู่ที่10-20ของพื้นที่นะครับซึ่งถ้าเกิดอากาศร้อนจัดต่อเนื่องก่อนหน้านั้นในบริเวณที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่ต้องระวังนะครับเรื่องของลมแรงฝนที่ตกอย่างหนักอาจจะเกิดขึ้นได้และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์ พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ